ครับผมว่าเราถือแป้งเดียวครับผมไม่ได้ใส่ชุดนะผมตอนนี้เรามาไปทะเลนะครับใหญ่ไปแล้วครับซื้อขวดใหญ่ไม่รู้ครับน่าเป็นหลายชั่วโมงอะครับอันนี้ย่าน่าจะซื้อโค้กขวดใหญ่หน่อยจังค่ะ FC ก็ดูกันจริงนี่จริงก็ฝั่งนู้นไงไม่ได้ต่อไปจะมานั่งเบียดกันทำไมเนี่ยเติมไปอีกทีจะได้นั่งได้เนี่ยมันก็เบียดหนูอีกอ่ะเติมไปเฮ้ยพี่ก้าวเอ้าตามมาโอ้ยแต่ไหนพี่ก้าวไม่ได้ไปสวนไม่บอกแล้วแหละตัวเองบอกเถอะเดี๋ยวเมื่อวานเหมือนได้ยินพี่ก้าวบอกว่าจะไปทะเลพี่หวานที่บอกว่าไอ้นี่ไปเร็วน่ะพูดอย่างเงี้ยไปเร็วเมื่อเช้าอ่ะไม่เอาใดรอครับผม FC ทุกท่านคอมเมนต์ด้วยไปเจอที่นู่นก็ดูด้วยไม่รู้จะลงคลิปวันไหนปีหน้าไม่รู้เวลาขึ้นก็ลง YouTube ไปแล้วก็ลบกล้องหน้ากล้องหลังพังถ่ายกล้องหลังพังคนเดียววันที่ไม่มีเขาว่าอยู่ซ้ายหรือขวาพี่ก้าวคนจะต่อครับผมโทรศัพท์ต่อได้เพิ่งรู้ก็กำลังไปนะครับจอดรถซื้อน้ำเริ่มนะครับอันนี้ก็คือโตอยู่ข้างหลังผมนะครับท่านผู้ชมโตอยู่ข้างหลังนะครับโต YouTube นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ตำรวจเอาไปดูนะเว้ยโดนแล้วอ้าวไปทางนี้เอาไปไหนไปทางบางลูกเสืออะไรอ้าวไปไกลบางไม่บางครับบางไอ้เพื่อนบอกตะก้าได้ยินอาก้าวเขาเรียกอาก้าวตาหูฝาดนะฮะนี่หนูนะแล้วเอาตัวนี้บ้าของนี่ไหนบ้ามันใส่